Hello everybody, please welcome to my channel We Learn Languages. Today all of you meet me again with a very new lesson. Okay, today's lesson is lesson 55 about time expression. Okay, you can go through it right now all together. Here we go. Lesson 55 Time expression. Words แต่ก่อนแต่กี้แต่ก่อนแต่กี้ in the past previously แต่ก่อนแต่กี้ in the past previously ก่อนก่อน before first ก่อน before first เมื่อเมื่อwhen เมื่อ when ยามยาม time period ยาม time period มื้อคืนมื้อคืนมื้อ dayคืน night เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ last night เมื่อคืนนี้ last night มื้อวันจันทร์แล้วนี้มื้อวันจันทร์แล้วนี้ last Monday มื้อวันจันทร์แล้วนี้ last Monday sentences เมื่อมอนี้เราทึกส่งไปประจำอยู่ปากเสเมื่อมอนี้เราทึกส่งไปประจำอยู่ปากเส He was recently sent to be stationed at ปากเสเมื่อมอนี้เราทึกส่งไปประจำอยู่ปากเสHe was recently sent to be stationed at ปากเสเมื่อมอนี้ recently แล้ว he ถูกส่งไป was sent to ประจำ be stationed อยู่ปากเส at ปากเสปัจจุบันนี้ข้อยกำลังอ่านปึ้มที่น่าสนใจหัวหนึ่งปัจจุบันนี้ข้อยกำลังอ่านปึ้มที่น่าสนใจหัวหนึ่ง Nowadays I'm reading an interesting book ปัจจุบันนี้ข้อยกำลังอ่านปึ้มที่น่าสนใจหัวหนึ่ง Nowadays I'm reading an interesting book ปัจจุบันนี้ nowadays ข้อย I กำลังอ่าน am reading ปึ้ม book ที่น่าสนใจ interesting หัวหนึ่ง earned หัว is mean head okay หัว is mean head หนึ่ง is mean one ค่อยได้รู้จักกับลาวเมื่อเวลาค่อยเรียนหนังสืออยู่เวียงจันทน์ค่อยได้รู้จักกับลาวเมื่อเวลาค่อยเรียนหนังสืออยู่เวียงจันทน์ I knew her when I was studying in Vientiane ค่อยได้รู้จักกับลาวเมื่อเวลาค่อยเรียนหนังสืออยู่เวียงจันทน์ I knew her when I was studying in Vientiane ค่อย I ได้รู้จัก knew กับลาว her เมื่อเวลา when ค่อย I
เรียนหนังสือ was studying อยู่เวียงจันทน์ in Vientiane เมื่อคืนนี้ลาวพาข้าเจ้าไปลิ้นในเมืองเมื่อคืนนี้ลาวพาข้าเจ้าไปลิ้นในเมือง Last night he took them to go out in town เมื่อคืนนี้ลาวพาข้าเจ้าไปลิ้นในเมือง Last night he took them to go out in town เมื่อคืนนี้ last night แล้ว he พาข้าเจ้า took them ไปลิ้น to go out ในเมือง in town ค่อยได้ออกจากทหารเมื่อวันที่19 กันยาปี1945ค่อยได้ออกจากทหารเมื่อวันที่19 กันยาปี1945 I left the military service on September 19, 1945ค่อยได้ออกจากทหารเมื่อวันที่19 กันยาปี1945 I left the military service on September 19, 1945ค่อย I ได้ออกจาก left ทหาร the military service เมื่อวันที่19 กันยา on September 19 ปี1945 1945ปีกายนี้ค่อยบ่มีเวียกเฮ็ดปีกายนี้ค่อยบ่มีเวียกเฮ็ด Last year I didn't have a job ปีกายนี้ค่อยบ่มีเวียกเฮ็ด Last year I didn't have a job ปีกายนี้ Last year ค่อย I บ่มี didn't have เวียกเฮ็ด a job to do okay ปัจจุบันนี้ลาวเฮ็ดเวียกอยู่สถานทูตอเมริกาอยู่เมืองเวียงจันทน์ปัจจุบันนี้ลาวเฮ็ดเวียกอยู่สถานทูตอเมริกาอยู่เมืองเวียงจันทน์ In present she works at the American Embassy in Vientiane ปัจจุบันนี้ลาวเฮ็ดเวียกอยู่สถานทูตอเมริกาอยู่เมืองเวียงจันทน์ In present she works at the American Embassy in Vientiane ปัจจุบันนี้ In present ลาวเฮ็ดเวียก She's work อยู่สถานทูตอเมริกา at the American Embassy อยู่เมืองเวียงจันทน์ in Vientiane เมื่อเวลาค่อยเป็นอย่างเด็กน้อยค่อยมักเรียนวิชาภูมิศาสตร์เมื่อเวลาค่อยเป็นอย่างเด็กน้อยค่อยมักเรียนวิชาภูมิศาสตร์ When I was a child I liked to study geography เมื่อเวลาค่อยเป็นอย่างเด็กน้อยค่อยมักเรียนวิชาภูมิศาสตร์ When I was a child I liked to study geography เมื่อเวลา when ค่อยเป็นอย่างเด็กน้อย I was a child ค่อยมักเรียน I like to study วิชาภูมิศาสตร์ geography วิชา it means subject ข
ค่อยสิได้เพาะลาวอยู่ที่เมืองเซนดิเอโกในเดือนธันวาหน้าค่อยสิได้เพาะลาวอยู่ที่เมืองเซนดิเอโกในเดือนธันวาหน้า I'll get to meet her in San Diego next December ค่อยสิได้เพาะลาวอยู่ที่เมืองเซนดิเอโกในเดือนธันวาหน้า I'll get to meet her in San Diego next December ค่อยสิ I will ได้พอแล้ว to meet her อยู่ที่เมือง San Diego in San Diego ในเดือนธันวาหน้า next December หน้า it means next ทุกๆคืนค่อยเข้านอนเวลา 10 โมงครึ่งทุกๆคืนค่อยเข้านอนเวลา 10 โมงครึ่ง Every night I go to bed at 10:30 ทุกๆคืนค่อยเข้านอนเวลา 10 โมงครึ่ง Every night I go to bed at 10:30 ทุกๆคืน it mean every night ค่อยเข้านอน I go to bed เวลา 10 โมงครึ่ง at 10:30 conversation แต่ก่อนเราอยู่ไสแต่ก่อนเราอยู่ไส Where did he live in the past แต่ก่อนเราอยู่ไส Where did you live in the past แต่ก่อน in the past เราอยู่ไส Lao it mean he อยู่ไส it mean where แต่ก่อนเราอยู่เมืองลาวแต่ก่อนเราอยู่เมืองลาว In the past he lived in Laos แต่ก่อนเราอยู่เมืองลาว In the past he lived in Laos แต่ก่อน In the past ลาว he you lived เมืองลาว Laos ลาวเฮ็ดหยังอยู่หั่นลาวเฮ็ดหยังอยู่หั่น What did he do there ลาวเฮ็ดหยังอยู่หั่น What did he do there ลาว he had do หยัง What อยู่หั่น there ลาวถึกส่งไปประจำอยู่หั่นลาวถึกส่งไปประจำอยู่หั่น He was sent to be stationed there ลาวถึกส่งไปประจำอยู่หั่น He was sent to be stationed there ลาว he ถึกส่งไป was sent to ประจำ be stationed อยู่หั่น there ยามค่อยบ่สบายเจ้าอยู่ไสยามค่อยบ่สบายเจ้าอยู่ไส Where were you at the time I got sick ยามค่อยบ่สบายเจ้าอยู่ไส Where were you at the time I got sick ยาม at the time ค่อยบ่สบาย I got sick เจ้าอยู่ไส Where were you ยามเจ้าบ่สบายค่อยได้อยู่เฮือนแม่ค่อยยามเจ้าบ่สบายค่อยได้อยู่เฮือนแม่ค่อย When you got sick I was at my mother's house ยามเจ้าบ่สบายค่อยได้อยู่เฮือนแม่ค่อย When you got sick I was at my mother's house ยามเจ้าบ่สบาย When you got sick ค่อย I
ได้อยู่ verse เฮือนแม่ค่อย my mother house okay here are some notes about time expression okay here are the following list of time expression is given below มื้อ day มื้อนี้ today มื้อวานนี้ yesterday มื้ออื่น tomorrow มื้อฮื้อ day after tomorrow มื้อคืนนี้ last night มื้อซืน day before yesterday ก่อน before first แต่ก่อนแต่กี้ before in the past 2 ปีก่อน 2 years ago เมื่อ2 อาทิตย์ก่อน 2 weeks ago เดือนก่อน last month แล้ว last อาทิตย์แล้วนี้ last week มื้อวันอังคารแล้วนี้ last Tuesday เดือนแล้วนี้ last month กายหมอหน้าดนปีกายนี้ last year มื้อวันศุกร์หน้า next Friday ปีหน้า next year เดี๋ยวนี้ now เมื่อบ่ดนมานี้ not long ago ในเวลานั้น at that time okay so my lesson for today's come to the end now if you have any question please comment below and one more thing if you think that my lesson is very useful please share it right away thanks bye bye see you next time